สวัสดีครับ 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 Thank you for the opportunity to be here with you. ขอบคุณที่ให้เรามีโอกาสที่จะอยู่ท่ามกลางพี่น้องวันนี้ During the normal Sundays, I usually have to take care of the international side. ปกติทุกวันอาทิตย์จะต้องดูแลฟังภาคภาษาอังกฤษ But I love to join your worship. แต่ผมก็ชอบที่จะอยู่กับพี่น้องในการนมัสการ I love to see the way you love God. ชอบที่จะเห็นว่าแต่ละคนนมัสการและรักพระเจ้า So I was blessed this morning. ผมได้รับพระพรเช้านี้ I'm definitely no longer awake. Once Rayon gets on stage, nobody can be asleep. หลังจากพี่ยงก็ขึ้นบนเวทีไม่มีใครจะหลับได้แล้วใช่ไหมครับตื่นแล้ว But we have a lot of ground to cover today. เราจะคุยหลายเรื่องวันนี้นะครับ I don't have as much energy as Rayon, but I'll try to keep you awake. ผมไม่มีพลังหรือกำลังเหมือนริโยงแต่ว่าจะพยายามให้ทุกคนไม่หลับ The topic that we have is God's will. หัวข้อของเราในค่ายคือตามน้ำพระทัย And the honest truth is, I find many Christians don't have enough joy in their lives because they don't understand this thing about God's will. จริงๆแล้วที่ผมเห็นคริสเตียนหลายคนก็ไม่มีความสุขหรือไม่มีความชื่นชมยินดีในชีวิตของเขาเพราะว่าเขาไม่เข้าใจคำว่าน้ำพระทัยของพระเจ้า And it's because I think they don't really understand what is God's will. เพราะว่าจริงๆเขาไม่เข้าใจอะไรคือน้ำพระทัยของพระเจ้า Many Christians think that God has just one plan for your life. คริสเตียนหลายคนก็คิดว่าพระเจ้ามีแค่แผนหนึ่งสำหรับชีวิตของแต่ละคน Or maybe more accurately, only one path for you. หรือถ้าพูดอีกแบบหนึ่งคือว่ามีแค่ทางเดียวที่เราจะเดินกับพระองค์ And you have to spend your whole life trying to find out, is this the right path or not? แล้วเราจะต้องใช้ทั้งชีวิตของเราที่จะดูว่าเราอยู่ในทางของพระเจ้าหรือเปล่า So let me try and help you understand God's will. ฉะนั้นอยากจะช่วยเราให้เข้าใจถึงน้ำพระทัยของพระเจ้าเช้านี้ And I hope that in understanding His will, it will give you joy in your life. แล้วผมก็หวังว่าเมื่อเราได้เข้าใจน้ำพระทัยของพระเจ้าเราก็จะมีความสุขมีความชื่นชมยินดีมากยิ่งขึ้นในชีวิตของเรา Because first of all, if we think there's only one path, เพราะว่าถ้าเราคิดว่ามีแค่ทางเดียวที่เราจะอยู่กับพระเจ้า then life becomes like a treasure hunt. Am I on the right path or not? หรือชีวิตเราจะกลายเป็นเหมือนเราหาทรัพย์นี่ก็แล้วทรัพย์สมบัติอะไรที่มีล้ำค่าที่เรากำลังหาตลอดชีวิต And when something bad happens, we only have two choices. แล้วเมื่อมีเหตุร้ายเกิดขึ้นในชีวิตเรามีแค่ทางเลือกสองอย่างคือ One is I'm on the wrong path. คืออันนั้นหนึ่งคือว่าเราอาจจะคิดว่าเราอยู่ในทางที่ผิด The other is then if I'm on the right path, why did God give me this bad path? หรือเราอาจจะคิดอีกแบบหนึ่งคือว่าถ้าเราอยู่ในทางที่ถูกต้องทำไมพระเจ้าให้ทางนี้ที่แย่มากเลย How come Gregg's path is so much better than mine? ทำไมทางของอาจารย์เกรกดีกว่าทางของผมตลอด Right? And that's why I see a lot of Christians, they have many questions and they don't have enough joy. แล้วนี่คือเหตุผลที่ผมเห็นคริสเตียนหลายคนมีคำถามหลายอย่างแล้วไม่มีความชื่นชมยินดี And I believe it's because they really haven't understood what is God's will. คือผมก็คิดว่าเพราะว่าคริสเตียนหลายคนไม่เข้าใจว่าน้ำพระทัยของพระ Or เจ้า how does God's will work? หรือน้ำพระทัยของพระเจ้าจะเป็นยังไงในชีวิตของเราแต่ละคน Okay, let me break down God's will into two parts. ก็จะอธิบายเป็นสองอย่างนะครับน้ำพระทัยของพระเจ้าคืออะไร The first part is God's general will. ก็ถ้าพูดอันดับหนึ่งคือว่าพระเจ้าก็มีน้ำพระทัยของพระองค์ที่ทั่วไปนะครับสำหรับทุกคน And then the second part is God's specific will. แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็นการน้ำพระทัยของพระเจ้าเฉพาะเจาะจ
จงสำหรับเราแต่ละคน But to keep you interested, I'll say I think I live more than 90% of my life in God's general will. แต่จริงๆแล้วผมก็คิดว่าผมเองก็ดำเนินชีวิตประมาณ 90% ของการดำเนินชีวิตของผมคืออยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้าที่ทั่วๆไป I'm not sure of the exact percentage. ผมไม่แน่ใจเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่จริงๆนะ But I think if I look in my life, it's less than 10% that God says, "No, I want you to do this. You must do." ผมไม่แน่ใจเปอร์เซ็นต์จริงๆแต่ว่าผมก็คิดว่าน้อยกว่า10%นะที่พระเจ้าจะมาตรัสกับผมว่าคุณจะต้องไปทำแบบนี้วันนี้อย่างนี้ The rest of the time, I believe God wants me to choose what I want to do. เวลาอื่นๆก็ผมก็เชื่อว่าพระเจ้าอยากให้ผมที่จะเลือกสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า So what is God's general will? ฉะนั้นน้ำพระทัยของพระเจ้าทั่วๆไปคืออะไร Please turn with me to Matthew chapter 22, verse 36. ให้เราดูในมัทธิวบทที่22ข้อที่36นะครับ Before we carry on, can someone help me get a cup of water? ขอน้ำ Because I've been sick the last week. แก้วหนึ่งนะครับที่แล้วไม่สบายก็เลย Okay, so in Matthew chapter 22, we have the Pharisees trying to trap Jesus. ก็ในมัทธิวบทที่22ครับเราก็เห็นฟาริสีกำลังพยายามที่จะจับพระเยซูพยายามที่จะหลอกพระเยซู So they asked Jesus, "What is the most important commandment?" ฉะนั้นเขาทดสอบพระเยซูโดยบอกว่าอะไรคือธรรมบัญญัติที่สำคัญที่สุด So God's most important commandment should be His will, right? ฉะนั้นธรรมบัญญัติของพระเจ้าที่สำคัญที่สุดน่าจะเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าด้วยใช่ไหมครับ Would you agree with the connection? เห็นด้วยไหมครับน้ำพระทัยของพระเจ้า So His will is not something, "Oh, it would be nice if you do it." ไม่ใช่แบบโอ้ก็ดีนะถ้าเราได้ทำตามนี้นะก็ทำตามที่พระเยซูแนะนำไม่ใช่อย่างนั้นนะใช่ไหม His will is so important, it is a command. น้ำพระทัยของพระเจ้ามันสำคัญมากจนพระเจ้าได้สั่งให้เราทำ This is what I would like. นี่คือสิ่งที่พระองค์ทรงพอพระทัย So if we look at Jesus' answer, and many of us already know the verse, แล้วถ้าเราดูคำตอบของพระเยซูแล้วหลายคนที่นี่ก็รู้ข้อนี้อยู่แล้ว there's 3 parts to the answer, right? ก็มี3ส่วนในข้อนี้นะครับ Or 3 parts to the command. 3 parts to God's will. มี3ส่วนในน้ำพระทัยของพระเจ้าในข้อนี้นะครับที่เราเห็น The first one is love God. How? With all your heart, with all your mind, and with all your soul or your spirit. สิ่งแรกที่เราเห็นว่าจงรักพระผู้เป็นเจ้าของท่านด้วยสุดใจของท่านด้วยสุดจิตของท่านและด้วยสุดความคิดของท่าน So it's 100%, ใช่ไหม 100% นี้นะเราต้องรักพระเจ้านะทั้งหมดของเรา The second is like it. ส่วนที่2นะครับที่เราเห็นมันคล้ายๆกัน Love yourself รักตัวเอง with all your heart, รักตัวเองด้วยสุดจิตสุดใจ with all your mind, and with all your soul. รักตัวเองด้วยสุดจิตสุดใจความคิด Loving yourself is not like, "Oh, I'm so handsome, I'm so great, I'm so wonderful." Okay? การรักตัวเองไม่ใช่แบบผมเป็นคนหล่อนะผมเก่งมากเลยนะผมดีที่สุดเลยนะไม่ใช่นะ But loving ourselves does mean that we need to take care of ourselves. การรักตัวเองหมายความว่าเราต้อง take care ตัวเองเราต้องดูแลตัวเองอย่างดี We can't take time to rest and enjoy ourselves. เราก็ต้องใช้เวลาในการพักผ่อนต้องใช้เวลาในการออกไป enjoy ชีวิตของเรา And I will come back to that. So the third part is love your neighbor. แล้วก็ส่วนที่3ก็จะเป็นการรักเพื่อนบ้าน And
when Jesus says the second is like it, that means it's with everything that we have. It's not like love those neighbors who you like. แล้วก็เมื่อพระเยซูบอกว่ามันคล้ายๆกับข้อแรกคือว่าไม่ใช่แบบรักเพื่อนบ้านที่คุณชอบเท่านั้นนะไม่ใช่รักต้องรักด้วยสุดจิต It's not love the neighbor who gives you fruit and doesn't block your driveway. ไม่ใช่รักเพื่อนบ้านที่ให้ผลไม้ไม่ขวางประตูหน้าบ้านคุณก็ไม่ใช่อย่างนั้นเราต้องรักทุกคนเท่ากันใช่ไหม Okay, let me reverse it for you so you can understand this a little better. ก็จะให้เข้าใจอีกแบบหนึ่ง I believe that when we will stand before God, ผมเองก็เชื่อว่าเมื่อเราอยู่ต่อพระพักของพระเจ้าเมื่อเราอยู่ต่อหน้าพระองค์ the Bible says a time will come when everybody has to stand before God and we have to answer for our lives. ก็มีในพระคัมภีร์บอกว่าวันหนึ่งเราทุกคนจะต้องอยู่ต่อพระพักของพระองค์และจะต้องรายงานกับพระเจ้าว่าชีวิตเราเป็นยังไงบ้าง Before I carry on, has anybody want to get the water? เอาน้ำหรือยังมีน้ำ Oh, okay, thanks, Sam. กำลังมาน้ำร้อน ต้ม เอาเยอะเลยนะครับเป็นหม้อเลยโอ้ขอบคุณมากเลย น้ำอะไรของพระเจ้า ไม่ได้โดนปีแล้วเลยลองอะไรเอง อยู่น้ Thank you. No biscuits? ำ Okay. Thank you. So, one day we will have to stand before God. ถ้าเราไม่อยู่ต่อพระของพระเจ้าและรายงานกับพระเจ้าเกี่ยวกับชีวิตเรา I believe we will have to just answer 3 questions. ผมก็เชื่อว่าเราจะต้องตอบคำถาม3อย่าง Would you like to know what the questions are? อยากรู้ไหมคำถามนั้นคืออะไร And these 3 questions will cover all of our life. และคำถาม3คำถามนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับทั้งชีวิตของเรา The first question, คำถามแรกคือ Mo Pakon, in the life I gave you to live, สมมติหมอภากรในชีวิตที่พระเจ้าได้ให้หมอภากร who did you discover me to be? That is, who did you discover God to be? คุณหมอได้ค้นพบว่าพระเจ้าคือเราเป็นใครในชีวิตของคุณหมอ And we will have to give account for our relationship with God. แล้วเราต้องรายงานกับพระเจ้าว่าเราความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้าเป็นยังไง When we do Bible study, เมื่อเราศึกษาพระวจนะของพระเจ้า when we pray, เมื่อเราอธิษฐาน when we worship, เมื่อเรานมัสการ when we help a friend who is facing problems in their life, เมื่อเราไปช่วยเพื่อนที่กำลังเผชิญปัญหาในชีวิตเขา we discover more who God is, right? เราได้ค้นพบว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ขนาดไหน When we have struggled in our own lives, เมื่อเรากำลังต่อสู้บางสิ่งบางอย่างในชีวิตเรา and we cry to God, เราร้องเรียกพระเจ้า we discover who He is. เราได้ค้นพบพระเจ้าเป็นใครจริง So all of these life experiences help us discover who God is. ๆแล้วประสบการณ์ต่างๆในชีวิตของเราแต่ละวันทำให้เราเข้าใจว่าพระเจ้าเป็นใครให้เราค้นพบลักษณะของพระเจ้า Second question, คำถามที่สอง Kun Rayong, in the life I gave you to live, who did you discover Rayong to be? คำถามที่สองสมมติบอกริยงว่าริยงในชีวิตที่พระเจ้าให้พระเจ้าคุณได้ค้นพบคุณริยงเป็นใครตัวเองเป็นใคร So he may have to go back when he was young and he was Rayong the son. เราอาจจะต้องกลับไปย้อนไปกลับไปคิดตอนเป็นเด็กเป็นลูก
Rayong the brother. แล้วกลับไปคิดว่าตอนที่เป็นพี่น้องกับพี่น้องในครอบครัวเป็นยังไง Rayong the student. เป็นนิยมเป็นนักศึกษาตอนนั้น And so you go through your life and you tell God who you discovered yourself to be. แล้วเราได้คิดทั้งชีวิตของเราได้รายงานกับพระเจ้าว่าเราได้ค้นพบตัวเองเป็นใครที่พระเจ้าทรงสร้าง So when he is finished, เมื่อชีวิตของนิยมจบแล้ว God might say, what about Rayong the baker? พระเจ้าอาจจะบอกว่าโอ้นิยมเป็นคนทำอาหารเป็นยังไงเป็นคนทำอาหารหรือเปล่า And his answer might be, I don't like to bake. ก็อาจจะบอกว่าผมไม่ชอบทำอาหาร I only like to eat. ผมชอบกินอย่างเดียว My wife is a good baker. ภรรยาผมก็ทำอาหารเก่งอยู่แล้ว But God might say, oh, I gave you the ability to be a very good baker. แต่พระเจ้าอาจจะบอกว่าโอ้พระเจ้าให้ของประทานในการทำอาหารด้วยนะ But you didn't try. แต่คุณไม่ลองเลย So I believe that we also, in taking care of ourselves, we should discover what we can do and what we cannot do. ฉะนั้นในการดำเนินชีวิตเมื่อเราดูแลตัวเองเราควรจะค้นขวาแบบค้นพบตัวของตัวเองเป็นใครเราชอบทำอะไรเราไม่ชอบเรามีความสามารถด้านไหนบ้าง I like to paint. ผมชอบวาดรูป And then people sometimes come to my home and they look at my paintings and they say, oh, I wish I could paint. บางคนก็มาที่บ้านบอกว่าโอ้เห็นรูปที่เขาวาดบอกโอ้ผมอยากจะเป็นคนที่วาดรูปเป็นนะ And they say, and I say, why don't you paint? ทำไมคุณเราเลยอยากจะบอกเขาว่าทำไมคุณไม่วาดภาพแบบนี้นะ They say, oh no, I can't. เขาบอกผมทำไม่เป็นนะ I said, let me see your hands. เขาบอกขอดูมือคุณนะขอไปให้โชว์ You look like you have, most of my friends so far, you have 2 hands เพื่อนส่วนใหญ่ก็มีมือสองข้างเหมือนกัน and you have your 10 fingers. ก็มีนิ้ว10 นิ้วใช่ไหม So why can't you paint? ทำไมคุณวาดรูปไม่เป็นนะ I see, have you seen on YouTube people paint with their feet? Because ได้ they เห็น have ใน no hands. YouTube ไหมครับบางคนก็วาดรูปใช้เท้าขอโทษ Have you seen people no hands, no feet, they paint with their mouth? บางคนก็ไม่มีมือไม่มีขาก็วาดรูปด้วยปากก็มีด้วยนะ I go to Ayutthaya, even the elephant paint. ผมก็ไปอยุธยาก็เห็นแต่ช้างก็วาดรูปเป็นนะ Why can't you paint? ทำไมคุณวาดรูปไม่เป็นนะ Because you are afraid to try. บางคนก็กลัวที่จะลองดูว่าเขาทำได้หรือเปล่า So if people ask me this question and I'm in my home and I have my things around me, I say, join me, I'll teach you how to paint. ถ้ามีคนมาที่บ้านผมแล้วเขากำลังสังเกตผมบอกอ๋อเชิญเลยผมจะสอนคุณจะวาดรูปเป็นนะ I believe if we had the time, everybody here can paint. ผมก็เชื่อว่าถ้ามีเวลานะทุกคนที่นี่ก็วาดรูปเป็นได้เลย So we need to take time to discover ourselves and that is pleasing to God. ฉะนั้นเราต้องใช้เวลาในการค้นคว้าตัวเองหรือค้นพบความสามารถตัวเองด้วย The third and final question I find the most challenging. คำถามที่3คือที่ท้าทายที่สุด I think you already know the question. คิดว่าคุณก็รู้คำถามแล้ว Ajahn Somchai, in the life I gave you to live, who did you discover your neighbor to be? สมมติว่าถามอาจารย์สมชัยในชีวิตที่พระเจ้าได้มอบให้คุณได้ค้นพบหรือได้เจอเพื่อนบ้านของคุณเป็นใคร I find this the most challenging for me every day. ผมรู้สึกว่านี่เป็นสิ่งที่ท้าทายที่สุดในชีวิตของผมทุกๆวัน I used to have this nightmare many years ago. เมื่อก่อนจะเป็นเหมือนฝันร้ายมาก่อน I used to dream that I would be standing before God. ผมจะฝันว่าผมอยู่ต่อพระพักของพระเจ้า And He will ask me to tell me who my neighbors were. แล้วพระเจ้าจะถ
ามผมว่าแล้วเพื่อนบ้านของเลสลี่เป็นใคร And I go through the long list of everybody I've known. แล้วผมก็บอกรายชื่อของแต่ละคนที่ผมเคยรู้จัก Maybe because I've been a pastor, I feel a bit proud that I have many neighbors. อาจจะเป็นเพราะว่าผมเคยเป็นศิษยาภิบาลหลายที่แล้วก็รู้จักมีเพื่อนบ้านเยอะมากเลยนะ And remember, in heaven we have total recall. แล้วจำได้ไหมที่บนสวรรค์เราก็จะจำทุกสิ่งได้ So I'll be able to remember everybody that I call my neighbor. ฉะนั้นผมก็สามารถที่จะจำได้ทุกคนที่เคยเจอที่เป็นเพื่อนบ้านของผม But in my nightmare, God will say, "What about Tan Tek Lien?" แต่ในความฝันร้ายของผมนะพระเจ้าจะบอกว่าแล้วคุณ Tan Tek Lien. ตั้งแต่เรียน And I go, who is Tan Tek Lien? แล้วอะไรคนนี้เป็นใครนะไม่รู้ And God says, he was your neighbor. He stayed one floor below you in this condominium for 13 years. แล้วพระเจ้าจะบอกว่าคนนั้นคือเพื่อนบ้านคุณที่อยู่ชั้นล่างที่คอนโดของคุณนะอยู่ชั้นล่าง13 ปีเลย And you stood in the elevator with him. คุณอยู่ในลิฟต์กับเขาหลายปีแล้ว ประมาณ 3,063 อาจจะอยู่กับเขาในลิฟต์ 3,000 กว่าครั้งเลย But every time you go in the lift, you look at the number, like you can't remember what floor you're on. แต่ทุกครั้งที่เข้าไปในลิฟต์ก็จะดูแต่ตัวเลขจำไม่ได้ว่าอยู่ชั้นไหน And he is standing there waiting, hoping you will look at him or smile at him or talk to him. แล้วเพื่อนบ้านคนนั้นก็อาจจะรออยากให้เราสนใจเขาอาจจะอยากให้เราคุยกับเขาด้วย But over 5,000 times, you never even look at แต่ him. เจอเขาเป็นพันครั้งแล้วก็ไม่เคยดูหน้าคนนี้เลย For 13 years on Christmas, your church members are in your apartment singing, "Joy to the world, the Lord is come." แล้วพระเจ้าบอกว่าเป็น13 ปีเลยนะสมาชิกในโบสถ์คุณก็มาที่โบสถ์แล้วก็ร้องเพลงคริสต์มาสจงชื่นชมยินดีในที่พระเยซูประสูติแล้วคนนี้ก็อยู่ข้างล่างก็ไม่รู้เรื่องเลย But he is sitting alone in his apartment. คนนั้นก็นั่งคนเดียวในคอนโดของเขา And he is wishing that he could join your party. เขาอยากจะขึ้นไปร้องเพลงด้วย This nightmare frightened me so much. นี่คือฝันร้ายของผมนะมันทำให้ผมกลัวมาก After that, Kunlin and I, we write a little card and we invite all our neighbors to our home. หลังจากนั้นผมก็เขียนการ์ดส่งไปทุกคนที่อยู่ในละแวกของตน And every week we go to 4 homes, and because the apartment, is 4 units, so we put the card under the door. แล้วก็ทุกอาทิตย์เราก็จะไปเลือก4 คนแล้วก็จะไปสอดการ์ดใต้ประตูเขาด้วย And we just say we live on the 14th floor, and this is our name. And if you are free next Tuesday, please come to our home for a meal. ก็เราก็เลยบอกว่าโอเคก็เราก็อยู่ชั้น40นะก็ถ้าว่างวันอังคารหน้าก็เชิญมาเราจะมีอาหารทานอาหารด้วยกันนะอยากเป็นเพื่อนบ้านกัน So we finished the whole block. เราก็ทำทั้งอพาร์ตเมนต์ตอนนั้นนะ We go to the next block, แล้วก็ไปบล็อกหนึ่งนะที่เป็นคอนโดเป็นอพาร์ตเมนต์ and many of those neighbors still are friends today. แล้วหลายคนนะที่ยังเป็นเพื่อนกับผมถึงปัจจุบันเลย So we never know how God can make use of those relationships. เราก็ไม่รู้ว่าพระเจ้าจะใช้คนเหล่านั้นที่อยู่รอบข้างเราอย่างไรนะในชีวิตเรา I needed my car to be fixed. ผมก็ต้องการรถผมที่รถมันเสีย So I asked my friend, "Do you know a good mechanic for my car?" แล้วก็ถามเขาว่ารู้จักช่างที่ซ่อมรถยนต์ที่ดีไหมแล้วก็ถามเพื่อนเขาชื่อผม And this friend introduced me to Quahe. แต่เพื่อนคนนี้ก็แนะนำให้รู้จักเว Quahe, we start off, he is a mechanic for my car. แล้วก็เริ่มต้นจากเวนะก็เป็นแค่ช่างซ่อมรถผม
ของผม But if I see Quahe only as a mechanic, then he won't be here today. แต่ถ้าผมมองคุณเวย์เป็นแค่ช่างซ่อมรถเขาจะไม่อยู่ตรงนี้ถ้าผมมองเขาแบบนั้นแค่นั้น I think you know Quahe's lovely testimony. ผมคิดว่าทุกคนก็รู้คำพยานของเวย์ If you don't know, you can ask him. แล้วถ้าไม่รู้ก็ถามเวย์ได้ But it comes from looking at everybody as my neighbor. มันเริ่มต้นที่เรามองทุกคนเป็นเพื่อนบ้านของเรา So even in our Muban, the Yam is my neighbor. ก็เลยในหมู่บ้านของเราแม้แต่ย่ามก็เป็นเพื่อนบ้านของเรา The people who cut the trees and mow the lawn, they are our neighbor. คนที่ดูแลสวนตัดสนามหญ้ากับต้นไม้ก็เป็นเพื่อนบ้านของเราด้วย And I think God will ask me one day what I have done for them. แล้วผมก็รู้สึกว่าพระเจ้าสักวันหนึ่งพระเจ้าจะถามผมว่าพระเจ้าเราได้ทำอะไรเพื่อคนเหล่านี้ And in that command, it actually says, love your neighbor as much as you love God. แล้วในข้อนี้บอกว่าให้เรารักเพื่อนบ้านเหมือนที่เรารักพระเจ้า That is really challenging. นี่เป็นคำสั่งที่ท้าทายมากเลย So what is God's will, if we sum it up? ฉะนั้นน้ำพระทัยของพระเจ้าคืออะไรนะถ้าสรุปตรงนี้ Who is God? Who are you and who is your neighbor? ถ้าสรุปนะพระเจ้าเป็นใครเราเป็นใครและเพื่อนบ้านของเราเป็นใคร His purpose for life, His will for our lives is actually discovery. น้ำพระทัยของพระเจ้าจริงๆคือที่เราค้นพบสิ่งเหล่านี้ในชีวิตเรา He wants us to discover who He is, who we are, and who our neighbor is. พระเจ้าอยากให้เราค้นพบหรือค้นขวาเราเรียนรู้ว่าพระเจ้าเป็นใครเรียนรู้ว่าตัวเองเป็นใครแล้วก็เรียนรู้ว่าเพื่อนบ้านเป็นใครด้วย Now let's go to His specific will. แล้วเราก็โอเคนี่คือทั่วๆไปนะน้ำพระทัยของพระเจ้าแล้วก็ให้เราดูเฉพาะเจาะจงสำหรับชีวิตเรา Let me ask you a question. ขอถามคำถาม Why do you want to know God's will? ทำไมเราอยากจะรู้อะไรคือน้ำพระทัยของพระเจ้าในชีวิตเราทำไมท่านพี่น้องอยากจะรู้ A few years ago, my sister came to visit, ก็หลายปีที่แล้วน้องสาวผมก็มาเยี่ยมผม and we were having breakfast, just the two of us. เราก็กำลังทานอาหารเช้าด้วยกันทั้งแค่สองคน And she said, "Hey, I have a question." แล้วเราก็ถามว่ามีคำถามนะ We grew up with the same parents. เราก็เติบโตมีพ่อแม่เหมือนกัน We became Christians at the same time. เราก็มารู้จักพระเจ้าในเวลาเดียวกัน Why is it that it seems like God speaks to you so much more clearly than He speaks to me? แล้วเขาได้ถามว่าทำไมพระเจ้าดูเหมือนว่าพระเจ้าจะตรัสกับเลสลี่ชัดกว่าน้องทำไมพระเจ้าจะตรัสแล้วก็บอกเลสลี่ชัดเจนแล้วไม่ได้บอกฉันแบบชัดเจนเท่าไหร่ I'm not saying that's accurate. That ผม was ไม่ได้ a บอกว่า question. นั่นคือความจริงนะแค่ว่าเขาถามแบบนี้นะ So I thought about it and I said, let me ask you a question first. แล้วผมก็ถามน้องว่าขอถามคำถามกับน้องด้วย You say you want to know God's will. คุณก็บอกว่าน้องก็บอกว่าอยากจะรู้น้ำพระทัยของพระเจ้าใช่ไหม If God were to reveal His will, ถ้าสมมติว่าพระเจ้าเปิดเผยน้ำพระทัยของพระองค์สำหรับชีวิตของน้อง will you obey? น้องจะเชื่อฟังไหม You know how many times as a pastor people come up and say, Pastor, help me pray, I want to know God's will. รู้ไหมว่าหลายที่ในฐานะที่เป็นศิษยาภิบาลคนก็เข้ามาเยอะมากเลยอยากรู้น้ำพระทัยของพระเจ้าขอที่ฐานเพื่ออยากรู้น้ำพระทัยของพระองค์ But I think the more important question is, you want to know His will, but when He shows you His will you obey? แต่คำถามที่สำคัญกว่าคือว่าเมื่อพระเจ้าเปิดเผยน้ำพระทัยของพระองค์เราจะเชื่อฟังไหม Remember something. When God speaks, it gets fulfilled. จงจำเอาไว้ว่าเมื่อพระเจ้าตรัสบางสิ่งบางอย่างมันจะต้องสำเร็จ
When God speaks, it's different from we speak. เมื่อพระเจ้าตรัสมันจะไม่เหมือนที่มนุษย์ตรัสหรือพูดบางสิ่งบางอย่าง The Bible says His word cannot come back to Him without fulfilling His purpose. แล้วในพระคัมภีร์บอกว่าพระคำของพระองค์ไม่สามารถที่จะกลับมาหลังจากพระองค์พูดไม่สามารถที่จะกลับมาแบบว่างเปล่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น So when you ask for God's will, it's not after that, oh, that's your will. Okay, never mind, I don't want to. เราไม่ใช่แบบพระเจ้ามันตรัสแล้วเราก็บอกโอ้นี่คือน้ำพระทัยพระเจ้าโอ้ไม่เอาเลยนะไม่อยากรู้ดีกว่า So when I put this to my sister, ฉะนั้นเมื่อผมได้ถามน้อง she actually went, oh, เขาได้พูดแบบนี้นะโอ้3 ครั้ง and then she said, okay, maybe not. เขาบอกว่าอาจจะไม่อยากเชื่อฟังก็ได้ I also see with many Christians, when they ask this question, I want to know God's will. แต่ผมก็เห็นคริสเตียนหลายคนก็ถามว่าเมื่อเขาอยากทำไมเขาอยากรู้น้ำพระทัยของพระเจ้า There is a dangerous assumption. แล้วเขาได้ถือว่าบางสิ่งบางอย่างที่แบบรู้สึกว่าอันตรายนะคือ There's a dangerous assumption. Because and that assumption is God's will be good. คริสเตียนส่วนใหญ่ก็เชื่อว่าน้ำพระทัยของพระเจ้าจะดีหมด So for example, people will come to me and say, please pray about whether I should start this business or not. ฉะนั้นบางคนก็มาหาผมบอกว่าช่วยอธิษฐานว่าคนควรจะเริ่มต้นธุรกิจนี้ควรจะตั้งบริษัทนี้ And I say, why do you want to know if it's God's will to start this business? It's not a bad business. You're not starting a casino. ผมก็ถามเขาว่าแล้วทำไมคุณอยากรู้ว่าทำไมคือน้ำพระทัยของพระเจ้าที่คุณจะเริ่มธุรกิจนี้มันไม่ใช่แบบธุรกิจไม่ดีนะไม่ใช่แบบไปตั้งคาสิโนอะไรนะที่กับพนันก็แต่ว่า And the answer is, oh, because I want to make sure the business succeeds. แล้วเขาจะบอกว่าผมอยากแน่ใจว่าธุรกิจที่ผมทำจะสำเร็จ Why do you assume that if it's God's will, it must be success? แล้วทำไมเราถึงถือว่าถ้าเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้ามันจะต้องสำเร็จแน่นอน In fact, if we look in the Bible, when God tells His will to a lot of His servants, after that it's not good enough. แล้วถ้าเราดูในพระคัมภีร์หลายครั้งนะผู้รับใช้หลายคนในพระคัมภีร์ว่าเรื่องเขาพระเจ้าได้ตรัสน้ำพระทัยของพระองค์คืออะไรมันไม่ดีเลยนะมีสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นเยอะมาก Take Joseph, for example. โยเซฟนะลองคิดดูนะ He had a dream. God showed him His will. I want to make you a ruler. The sun, the moon, the stars want to bow to you. ก็พระเจ้าได้เปิดเผยน้ำพระทัยของพระองค์สำหรับโยเซฟก็ฝันว่าเขาจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่จะพี่น้องก็จะกราบเขาเพราะทุกอย่างเขาจะยิ่งใหญ่มาก But when he tells his family God's will, what happens? แต่เมื่อเขาบอกน้ำพระทัยของพระเจ้าคืออะไรเกิดอะไรขึ้น His brothers tried to kill him. พี่ชายของเขาพยายามที่จะฆ่าเขาขายเขาเลย He gets thrown into slavery and he's in jail. การค้ามนุษย์ก็เกิดขึ้นใช่ไหมแล้วก็ติดคุกด้วย And you know how many nights he must have been saying, God, why is your will like this? ลองคิดดูนะโยเซฟคงจะนอนอยู่บนเตียงบอกโอ้พระเจ้านี่คือน้ำพระทัยของพระองค์เลย And you know, I have met many people when they are in that position, they give up on God. แต่ผมก็ได้พบหลายคนนะเจอหลายคนที่เมื่อเขาอยู่ในสภาพแบบนั้นเขาไม่เอาพระเจ้าแล้ว Joseph ends up becoming a hero. จริงๆแล้วโยเซฟก็กลายเป็นฮีโร่เลย But imagine if he was in jail and another prisoner said, why are you here? แล้วเราลองจินตนาการว่าเขาอยู่ในคุกแล้วก็มีนักโทษอีกคนหนึ่งบอกว่าทำไมคุณอยู่ที่นี่นะ And his answer is, I don't know, I follow God's will and I end up here. แล้วโยเซฟบอกว่าผมไม่รู้นะก็ติดตามพระเยซูตามพระองค์พระเจ้านะแล้วก็ตามพระประสงค์ของพระองค์แล้วก็ไม่อยู่ตรงนี้ไม่เข้าใจ And the other prisoner who has the wisdom of the world, แล้วนักโทษอีกคนหนึ่งก็มีสติปัญญาทางโลกนะ
You might say, "Oh, if your God is like that, I think you better don't believe in Him." แล้วถ้านักโทษอีกคนหนึ่งบอกว่าโอ้ถ้าน้ำพระทัยของพระเจ้าเป็นอย่างแบบนี้นะคุณไม่น่าจะเชื่อในพระเจ้าด้วยนะ Fortunately, we don't see that in Joseph's life. ก็ขอบคุณพระเจ้าที่เราไม่เห็นสิ่งนั้นเกิดขึ้นในชีวิตของโยเซฟใช่ไหม Later on, when his brothers come to him for help, หลังจากนั้นก็เมื่อพี่ชายเขากลับมาหาเขาเพื่อจะให้เขาช่วยเขาใช่ไหม he says, "Don't worry, all of this was God's will." แล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรพี่น้องนะพี่ไม่เป็นไรพี่นะทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นตามน้ำพระทัยของพระองค์โยเซฟก็พูดอย่างนี้เลย So if we only take a short-term view, then we might have a problem understanding His will. ฉะนั้นถ้าเราดูแค่ระยะสั้นนะเราคงมีปัญหาในการเข้าใจอะไรคือน้ำพระทัยของพระเจ้า So I want you to know that success is not the way you measure God's will. ฉะนั้นอยากให้รู้ว่าความสำเร็จไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราจะวัดได้ว่านี่คือน้ำพระทัยของพระเจ้า Because there are many successful people who are not living lives that are pleasing to God. เพราะว่ามีคนที่ประสบความสำเร็จเยอะมากเลยนะที่ไม่ได้ดำเนินในน้ำพระทัยของพระเจ้าใช่ไหมคนเยอะแยะเลย Eventually, God's will is that we will all be blessed. แน่นอนในที่สุดน้ำพระทัยของพระเจ้าคือว่าเราทุกคนจะรับพระพรจากพระเจ้าแน่นอนอยู่แล้ว But His will is that we discover life. แต่น้ำพระทัยของพระองค์คือที่เราจะค้นพบชีวิตของเราด้วยประสบการณ์ต่างๆ So we are to discover life in all of its fullness. ฉะนั้นเราควรจะค้นพบชีวิตของเราทั้งหมดเลยนะครับ Your laughter is only worth something because you have cried before. เสียงหัวเราะของเรามีค่าเพราะเราเคยร้องไห้ Your meal is only more enjoyable because you have been hungry. อาหารของเราก็อร่อยแค่ไหนเพราะเราเคยหิว If God's will were every step is just enjoy life, ถ้าทุกก้าวของน้ำพระทัยของพระเจ้ามัน enjoy ทุกอย่างสบายนะ then I fear we will not learn more than half of the lessons of life. เราก็จะไม่ค่อยเรียนบทเรียนที่พระเจ้าอยากให้เราเรียนในการดำเนินชีวิต Many of you here are parents. ก็หลายคนที่นี่ก็เป็นพ่อแม่ใช่ไหมครับ Imagine now if you brought up your child. ลองจินตนาการว่าถ้าเลี้ยงลูกแบบ When they are young, they come to you and say, "Daddy, what shirt should I wear?" ลองคิดดูว่าลูกก็เข้ามาถามว่าพ่อนะลูกคุณจะใส่เสื้อสีอะไรในวันนี้ What food should I eat? วันนี้ลูกคุณจะกินอาหารอะไรวันนี้ What game should I play? วันนี้ลูกคุณจะเล่นเกมอะไรดี When they are very young, you tell them, right? เมื่อเขาอย่างเล็กๆเราก็จะบอกเขาใช่ไหม But if you have a 19-year-old son แต่ว่าถ้าลูกอายุ19แล้ว and he still says, "Today, what shirt should I wear?" แล้วเขายังมาขอพ่อแม่ว่าวันนี้แม่พ่อเราควรจะใส่เสื้ออะไรวันนี้ For lunch, Daddy, please order for me. ตอนเที่ยงวันนี้พ่อช่วยสั่งให้ได้ไหม Because I want to please you. เพราะว่าอยากจะทำให้พ่อพอพระทัยนะอยากให้พ่อมีความสุขกับลูก What is your will about what food I should eat? พ่ออยากให้ลูกทานอะไรวันนี้ I don't want to eat the food that makes you unhappy. ผมไม่อยากจะกินอะไรที่จะทำให้พ่อแม่ไม่มีความสุข How will you feel if your 40-year-old son still comes? What shirt should I wear? แล้วคิดยังไงนะถ้าลูกอายุ40มาถามว่าวันนี้ลูกควรจะใส่เสื้ออะไรสีอะไรดี So many of you have been Christians for many years. หลายคนที่นี่ก็เป็นคริสเตียนหลายปีแล้วใช่ไหมครับ Why are you asking God the same question? ทำไมเราถามพระเจ้าคำถามเดียวกันตลอด God wants you to choose for yourself. พระเจ้าอยากให้เราเลือกเองสิ่งที่ดี And it's important that we understand God's will for our choices.
แล้วเราต้องเข้าใจว่าน้ำพระทัยของพระองค์ในการตัดสินใจในการเลือกของเราด้วย You know, choice is very important to God. การเลือกเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับพระเจ้า And He gives us the gift of choice. และพระเจ้าประทานของขวัญแห่งการตัดสินใจหรือการเลือก And you know how significant this gift is? เรารู้ไหมว่าของขวัญนี้มีค่าแค่ไหน The choice is so big that He gives you the choice to reject Him. การเลือกที่พระเจ้าประทานให้เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่เพราะว่าพระเจ้าให้เราเลือกที่จะปฏิเสธพระองค์ด้วยได้ I never see this in any system in the world. ผมไม่เคยเห็นแบบนี้ในระบบอื่นๆในโลกนี้ Many of you are business owners. หลายคนก็เป็นเจ้าของธุรกิจบางสิ่งบางอย่าง Would you let somebody come to your company and he says, I don't want to obey what you want, I don't want to obey your rules, I do what I like. มีไหมที่ให้เข้ามาในบริษัทถ้าเป็นเจ้าของบริษัทแล้วรับน้องที่เข้ามาบอกว่าผมก็อยากจะทำงานที่นี่แต่ไม่อยากจะทำตามระบบของบริษัทนะผมไม่อยากจะเชื่อฟังเจ้านายนะแต่คุณก็จะให้เขาเข้ามาไหม And then you say, it's okay, you can work at the คุณ company. ก็บอกว่าโอเคเข้ามาได้เลยนะมันจะแปลก Is there any country in the world I can go and say, I want to live in your country? มีประเทศใดบ้างในโลกนี้ที่บอกว่าผมอยากจะเข้าไปอยู่ในประเทศของคุณ But I don't want to obey your law. แต่ไม่อยากจะทำตามกฎหมายในประเทศนั้น No such thing, right? ไม่มีนะใช่ไหมเราต้องทำตาม Only God can give this kind of choice. มีแต่พระเจ้าผู้เดียวที่สามารถที่จะให้การตัดสินใจการเลือกไว้กับเรา That we can crucify the one who gave us the choice in the first place. เราสามารถที่จะตรึงผู้ที่ให้เราตัดสินใจเองตั้งแต่ต้น So choice is a very, very high gift. ฉะนั้นการตัดสินใจหรือการเลือกบางสิ่งบางอย่างเป็นของขวัญที่มีค่าสำหรับชีวิตเรามาก Why does God give us this kind of choice? ทำไมพระเจ้าให้เรามีการตัดสินใจแบบนี้ I believe it's because He wants us to be responsible for our choices. ผมก็เชื่อว่าเพราะว่าพระเจ้าอยากให้เรามีความรับผิดชอบในสิ่งที่เราตัดสินใจ And when we mistakenly try to just find out what is God's will, และเมื่อเราคิดผิดโดยคิดแบบโอเคอยากรู้นามพระทัยของพระเจ้าคืออะไร we can be in danger of saying, I don't want to choose, you choose for me. อาจจะเป็นแบบเราก็ไม่อยากจะเลือกเองไม่อยากจะใช้ความคิดสติปัญญาที่พระเจ้าให้ที่จะอยากให้พระเจ้าเลือกให้เราดีกว่า And I have many people, they come to me for counseling, and then one of them said, why, Pastor, why God give me such a lousy husband? มีคนมาหาผมให้คำปรึกษาผมก็ให้คำปรึกษาเขาเข้ามาบอกว่าโอ้ทำไมพระเจ้าประทานสามีที่แย่ขนาดนี้กับฉันนะ Mostly it's lousy husband, that's what I ส่วน use. ใหญ่ก็จะเป็นสามีที่แย่ไม่ใช่ภรรยาที่แย่ And I say, how did that happen? Did you wake up one morning and, whoo, that's husband? แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงคุณก็ตื่นมาเช้าหนึ่งวันหนึ่งแล้วก็อ้าวคนนี้ก็เป็นนอนกับเราแล้วมันเกิดขึ้นโดยคุณไม่รู้ตัวเหรอ Only happened one time. อาจจะเกิดขึ้นครั้งเดียว You chose, right? คุณได้เลือกคุณได้ตัดสินใจเองใช่ไหม And in fact, the only one man can make this excuse, you know, the woman you gave me. มีแค่ผู้ชายคนเดียวที่สามารถที่จะโทษพระเจ้าในเรื่องนี้คือแค่คนเดียวคือ And even that one time, God doesn't care. แล้วแม้แต่ในคำนั้นนะอาดัมกับเอวาก็พระเจ้าไม่สนใจนะก็มาโทษภรรยาไม่ได้นะ Why? Because we have to be responsible for our choices. เพราะว่าพระเจ้าอยากให้เรารับผิดชอบในการตัดสินใจของเรา So I would say that in God's general will, 90% of our lives we have to choose. ฉะนั้นก็ผมก็สรุปคือว่า
ทั่วๆไปนะเราประมาณ 90% ในชีวิตของเราต้องตัดสินใจด้วยสติปัญญาที่พระเจ้าให้ You read the Bible, you understand God's heart. เราก็อ่านพระวจนะพระเจ้าแล้วได้เข้าใจถึงใจของพระเจ้าเป็นยังไงน้ำพระทัยของพระองค์เป็นยังไง You pray, you listen to ได้ preaching. อธิษฐานได้ฟังคำเทศนาคุณรู้ว่าพระเจ้าเป็นยังไง But then you have to choose. แต่แล้วหลังจากนั้นคุณต้องตัดสินใจบนสิ่งบางอย่าง If you keep going, oh, I want to know God's will, that means it's not you choosing, it's God choose. ถ้าคุณบอกว่าผมอยากรู้น้ำพระทัยของพระเจ้าคือว่าคุณไม่ได้ตัดเลือกเองประมาณในคำว่าพระเจ้าเลือกให้เราใช่ไหม People have asked me, Leslie, how did you know it's God's will for you to come to Thailand? มีหลายคนก็ถามว่าเลสลี่รู้ได้ยังไงว่าเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าที่เลสลี่จะย้ายมาอยู่ประเทศไทย You know my answer? รู้ไหมผมตอบยังไง I've been here 16 ปีแล้ว ผมอยู่ที่นี่16 years แล้ว I still don't know if it's God's will. ผมยังไม่รู้ว่าเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าหรือเปล่าที่อยู่ที่นี่ Why? ทำไม It doesn't matter. มันไม่สำคัญ Because if I think God's will is for Leslie to come to Thailand, ถ้าผมคิดว่าน้ำพระทัยของพระเจ้าคือเลสลี่จะต้องมาประเทศไทย my picture of God will be very small. ผมก็มองพระเจ้าเล็กมากเลย Because I'm assuming that if I went to Vietnam, that's not God's will. เพราะว่าผมกำลังถือว่าถ้าผมไปเวียดนามนั่นไม่ใช่น้ำพระทัยพระเจ้า So you mean God is so small? He said, Leslie, you went to Vietnam. Your GPS no good. I meant for you to go to Thailand. ก็หมายความว่าพระเจ้าบอกโอ้คุณก็ไปเวียดนามทำไมคุณก็ตัดสินใจผิดทำไมไปที่นั่นก็ GPS ก็ใช้ไม่ได้แล้วคุณก็เลือกผิดแล้ว So in Thailand, your church won't grow. ฉะนั้นในประเทศไทยนะคริสตจักรของคุณจะไม่เติบโตแล้ว Your family won't do ครอบ well. ครัวจะแย่มากเลยนะ Everything will go bad for you in สิ่งจะแย่หมดเลยเพราะว่าคุณคิดผิดแล้ว Because my will is for you in Thailand. เพราะว่าผมอยากให้คุณไปประเทศไทยไม่ใช่ไปเวียดนามนะ Let me say to you honestly, ก็จะพูดจากใจนะ I believe I can go anywhere in the world. ผมก็เชื่อว่าผมสามารถที่จะไปที่ไหนก็ได้ในโลกนี้ And if my heart is to share God's love, แล้วถ้าจิตใจของผมคือที่จะประกาศความรักของพระเจ้า He will bless it. พระเจ้าจะอวยพร You agree? เห็นด้วยไหม Then let's not spend time praying, oh God, is it your ไม่ will? ต้องแบบเสียเวลาโอ้นี่คือน้ำพระทัยพระเจ้าที่เราจะโอ้ Oh, อย่างนี้อย่างนี้ I have problem with Kun Rayon, maybe it's not your will, I come to BCF. มีปัญหากับพี่โยมนะอาจจะไม่ใช่น้ำพระทัยพระองค์ที่ผมจะอยู่ BCF กับพี่โยมอยู่แล้ว Because His general will is I can go anywhere. เพราะว่าทั่วไปนะพระเจ้าให้เราไปที่ไหนก็ได้ I go in the name of the Lord, He will bless ผม it. เข้าไปที่ไหนก็ได้ในนามของพระเยซูจะอวยพร People ask me, how do you know Kun Lin is the woman for you to marry? หลายคนก็ถามว่าแล้วรู้ได้ยังไงลินเป็นคนที่คุณควรจะแต่งงานเอเมนใช่ไหม Amen. I don't know. I look on her head all over. I never see my name. ผมก็ดูหัวทั้งหมดเลยแล้วไม่เห็นรายชื่อของลิน But this ไม่มีรายชื่อ year, ของเลสลี่ but this year we've been married 30 ปีแล้ว แต่ว่าเราก็แต่งงาน30 years แล้ว If I am a good husband, ถ้าผมเป็นสามีที่ดี if I am a good father, ถ้าผมเป็นพ่อที่ดี I think I am doing God's will. ผมคิดว่าผมกำลังทำตามแนวพระทัยของพระเจ้าแล้ว I have to own my marriage. ผมต้องรับผิดชอบกับชีวิตคู่ของผมการแต่งงานของผม Because I chose Kun Lin. เพราะว่าผมได้เลือกที่จะแต่งงานกับเลนแล้วผมต้องเอ
มีส่วนเป็นเจ้าของ You all know if you've been married 30 years, they're sure to have some problem, right? คุณก็รู้ทุกคนก็รู้ว่าถ้าแต่งงาน30 20 30 ปีแล้วคุณจะต้องมีปัญหาแน่นอนใช่ไหม But at those point of problem, I don't say, God, why you give me this woman? แต่เมื่อผมเจอปัญหาผมไม่ได้บอกว่าพระเจ้าทำไมพระเจ้าให้เรียนกับผมนะทำไมพระเจ้าให้ผู้หญิงคนนี้ I look in the mirror and say, why you choose this woman? แล้วผมมองในกระจกว่าทำไมคุณได้เลือกผู้หญิงคนนี้ผมจะต้องมองตัวเอง I also realize she's asking why she chose me. แล้วผมรู้ว่าเขากำลังถามคำถามเดียวกันทำไมฉันได้เลือกคนนี้ Okay, never mind. Two of us made bad choice. Now let's work it out. ไม่เป็นไรเราทั้งสองคนนั้นตัดสินใจผิดแต่ว่าเราจะทำงานด้วยกันได้นะ Because it's our choice. เพราะว่าเราได้ตัดสินใจแล้วเราได้เลือกคนนี้แล้ว No, it's not about food. So I will tell you, I will share with you how I live my life. ฉะนั้นผมจะแบ่งปันว่าผมดำเนินชีวิตยังไงในน้ำพระทัยของพระเจ้า I don't know if you can translate. I call it a default setting. ก็ใช้คำภาษาคอมพิวเตอร์นิดนึง default เป็นสิ่งที่เรากลับมาเป็นประจำนะความคิดของเราที่กลับมาเป็นประจำ So generally, I spend time to read God's word. โดยทั่วๆไปผมก็ได้ใช้เวลาในการอ่านพระวจนะของพระเจ้า I spend time to worship and be in God's ผม presence. ก็ใช้เวลาในการนมัสการอยู่ต่อพระพักตร์ของพระเจ้า And then I basically tell God, this is the path I'm going to walk. แล้วผมบอกว่าพระเจ้านี่คือทางที่ลูกก็จะเดินในทางนี้ When we decided to come to Thailand, I did say to the Lord, I'm planning to bring my whole family to Thailand. ผมได้บอกพระเจ้าว่าลูกตอนที่มาประเทศไทยบอกว่าพระเจ้าลูกก็จะพาทั้งครอบครัวไปประเทศไทย If for some reason you don't want me to go to แล้ว Thailand, บอกพระเจ้าถ้ามีพระเจ้าไม่อยากให้เราไปนะ then you tell me. แล้วพระองค์ทรงช่วยบอกด้วย I will obey. ผมจะเชื่อฟังแน่นอน But if I don't hear anything, แต่ถ้าไม่ได้ยินพระสุรเสียงของพระเจ้าแล้ว then I'm going down ผม this จะ road. ไปทางนี้นะ So it's my choice. ฉะนั้นเป็นการตัดสินใจของผม If for some reason things went wrong in Thailand, สมมติว่ามีปัญหาบางสิ่งบางอย่างในประเทศไทย I don't say, oh God, why you send me to Thailand and then I have this ผ problem. มจะไม่โทษพระเจ้าบอกว่าโอ้พระเจ้าทำไมส่งผมไปประเทศไทยแล้วมันมีปัญหาเกิดขึ้น Okay? So I believe you can live your life with many choices. ฉะนั้นผมก็เชื่อว่าคุณสามารถที่จะดำเนินชีวิตโดยตัดสินใจหลายสิ่งหลายอย่างได้ And when we narrow things down, we can have 5 or 6 that are all good choices. เมื่อเราดูทางเลือก 4-5 อย่างนะก็เราอาจจะมีทางเลือกอาจจะมีมากกว่านั้นแต่เมื่อเราสรุปว่ามีแค่ 5 อย่างอาจจะมี 5 อย่างที่ดีด้วยนะ And it doesn't really matter. แล้วมันอาจจะไม่สำคัญว่าจะเลือกไปทางไหนเพราะว่ามันดีหมด So I want to recommend that to you. ฉะนั้นผมขอแนะนำพี่น้องคนนี้ You can take this position. God, I want to live my life to know you, to know myself, and to know my neighbor. คุณสามารถที่จะบอกพระเจ้าว่าพระเจ้าลูกอยากจะรู้จักพระองค์อยากจะรู้จักตัวเองและอยากจะรู้จักเพื่อนบ้าน If I'm doing something wrong, ถ้าลูกกำลังทำผิด then show me. ช่วยบอกลูกด้วย But this is when we are understanding God's heart, we're living according to Scripture, okay? Not you go and commit adultery and you say, God, tell me whether it's wrong or not. นั่นไม่ใช่เราต้องเข้าใจว่ามันเมื่อเรากำลังทำตามนามพระทัยของพระเจ้าไม่ใช่เราไปร่วมประเวณีเราบอกว่าพระเจ้าเราจะไปมีเมียน้อยนะถ้าแม้ผิดช่วยบอกด้วยนะไม่ใช่อย่างนั้น You laugh at it. I've had people say this to me. มีหลายคนก็มาพูดแบบนี้กับผมนะ Okay? Because they misuse God's will. เขาไม่ใช้นามพระทัยของพระเจ้าถูกต้อง So they believe there is one person in the world that is meant for them.
เขาก็เชื่อว่ามีแค่1 คนในโลกนี้ที่เขาจะแต่งงานกับเขาได้ And I had Christian men saying, when I married my wife, she is not I was not a Christian, she is not a Christian. แล้วมีผู้ชายคริสเตียนคนหนึ่งบอกว่าตอนที่เราแต่งงานกันผมไม่ได้เป็นคริสเตียนแล้วก็ไม่ได้เป็น So now after I become a Christian, I found out my secretary is the one God made. แล้วหลังจากผมเป็นคริสเตียนแล้วได้พบว่าเลขาของผมก็เป็นนามประธานของพระเจ้าสมาคม So I want to divorce my wife. ฉะนั้นอยากจะหย่าร้างกับภรรยาและไปแต่งงานกับเลขาด้วยโอ้คิดผิดนะ I got nothing to say. ผมพูดไม่ออกเลยนะคนคิดแบบนี้นะ Or I cannot say what I'm thinking. เราไม่อยากจะพูดสิ่งที่เราคิดอยู่ I said, correct, anytime we cannot say what we are บางที thinking. เราก็พูดไม่ออกว่าจะด่าเขาหรือว่า Because my brain is going, you stand up, I hit you 2 times and you talk again. เพราะว่าถ้าทำตามความคิดคุณตรงผมมาใจชกหน้าเขา2-3 มากเลย But God is kind, loving, and gracious. พระเจ้าเป็นไปด้วยพระคุณแล้วรักเราพี่น้อง He doesn't mind if we make honest mistakes. พระเจ้าไม่ได้คิดอะไรมากถ้าเราตัดสินใจผิดหรือคิดผิดโดยใจที่บริสุทธิ์ In fact, the parable of the talents is that we try. จริงๆก็คำอุปมาของพระเยซูที่พระเจ้ามอบตาลันต่างๆคือว่าแต่ละคนก็ลองดูใช่ไหมต้องพยายาม Okay, I close with this story. ก็จะจบด้วยเรื่องนี้นะครับ There was a young executive, มีหนุ่มนักธุรกิจหนุ่มคนหนึ่ง and he was chosen to take over this big company. แล้วเขาได้ประธานบริษัทได้เลือกคนนี้ที่จะขึ้นมาเป็นประธานแทนประธานปัจจุบัน So before he was going to take over, he had a chance to speak with the chairman. ฉะนั้นก่อนที่จะเลื่อนตำแหน่งแล้วขึ้นมาเป็นประธานเขามีโอกาสที่จะคุยกับประธานเก่า So he said to the chairman, "Thank you for this opportunity to run your company. แล้วเขาบอกว่าขอบคุณมากที่ให้เรามีสิทธิพิเศษที่จะเป็นเจ้านายที่จะเป็นประธานของบริษัทนี้ I want to make sure I don't fail. ผมอยากจะแน่ใจว่าผมไม่ผิดพลาดไม่ล้มเหลวในการงาน Can you give me the key to success?" คุณสามารถที่จะมอบกุญแจแห่งความสำเร็จกับผมได้ไหม What advice can you give me so that I don't fail? ผมจะให้คำปรึกษาให้กับผมได้ไหมว่าที่ผมจะไม่ล้มเหลว So the chairman said, "Yes, sure, it's easy." เขาบอกว่าประธานเก่าบอกว่าโอ้ง่ายดีได้อะไรดี He said, "Just 2 words." มีคำ2 คำแค่นั้น So he went, "All your success, it's just 2 words." เขาบอกว่าอ๋อความสำเร็จทั้งหมดของประธานนี้สรุปได้2 คำได้เหรอ Can you tell me what are these 2 words? ช่วยบอกด้วยว่า2 คำนี้คืออะไร He said, "Sure." บอกว่าแน่นอนนะ What are these 2 words? อ๋อช่วยบอกด้วยนะคำนี้คืออะไร The chairman said, "Good decisions." ประธานเก่าบอกว่าตัดสินใจดี Yes, Mr. Chairman, that's so obvious. If I make good decisions all the time, I will succeed, but that doesn't help me. โอ้ใช่แน่นอนอยู่แล้วนั่นไม่ได้ช่วยผมเพราะว่าแน่นอนถ้าผมตัดสินใจถูกทุกครั้งนะก็แน่นอนทุกอย่างจะสำเร็จใช่ไหม How do I make good แล้ว decisions? ช่วยบอกผมว่าจะตัดสินใจอย่างดีได้ยังไง Chairman said, "That's easy, 2 words." แล้วก็บอกว่าง่ายดีจะสรุปเป็น2 คำได้ Can you tell me these 2 words? ช่วยบอก2 คำนี้ได้ไหม Yes. ได้เลย Bad decisions. เพราะว่าตัดสินใจไม่ดี What is the moral of this story? สรุปเรื่องนี้คือสอนเราอะไร The chairman was saying, don't ask for shortcuts. ก็ประธานเก่าเหมือนกำลังถามว่าอย่าขอทางลัด You have to learn. คุณต้องเรียนรู้ After you make a few bad decisions, you will end up making good หลัง decisions. จากคุณได้ตัดสินใจผิดหรือเลือกสิ่งที่ไม่ถูกหลายครั้งแล้วคุณจะเริ่ม
ฝึกเรารู้ตัวว่าอะไรคือสิ่งที่ดีสิ่งที่ไม่ดี When we are younger, maybe we make more bad decisions. ตอนที่เรายังเป็นอายุไม่มากนะเราอาจจะตัดสินใจผิดหลายอย่าง But as we go older, hopefully we make fewer and fewer bad decisions. แต่เมื่อเราเติบโตไปเรื่อยๆนะครับเราก็หวังว่าเราทุกคนจะได้ตัดสินใจดีขึ้นในการตัดสินใจแต่ละอย่างในชีวิตเรา But it is in all of this experience that we discover who God is, who we are, and who our neighbor is. ในประสบการณ์ในการดำเนินชีวิตทั้งหมดเราได้ค้นพบว่าพระเจ้าเป็นใครเราเป็นใครและเพื่อนบ้านของเราเป็นใครด้วย So I wish you every blessing as you go forth in His will. ขอพระเจ้าที่จะอวยพรท่านทุกคนในการดำเนินชีวิตในโลกนี้ครับขอพระเจ้าขอแม่โอเคผมจะอธิษฐานพระเจ้าพระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับสติปัญญาความสามารถความคิดที่พระเจ้าประทานให้เราแต่ละคนขอพระองค์ที่จะให้เราเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในพระคริสต์ที่จะตัดสินใจตามหลักการที่พระเจ้าได้สอนเราในพระวจนะของพระเจ้าและขอให้เรากล้าที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆกล้าที่จะตัดสินใจถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่รู้ทั้งหมดพระเจ้าให้เราเรียนรู้ไปเรื่อยๆว่าพระเจ้าเป็นผู้ใดเราเป็นใครและเพื่อนบ้านของเราเป็นใครด้วยพระเจ้าแล้วมอบชีวิตของเราไว้กับพระองค์อีกครั้งหนึ่งขอให้เราอยู่ในนามพระทัยของพระองค์ในพระนามของพระเยซูเจ้าอาเมน